กลางทะเลทรายเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาในปีคศ 1908 ชายคนหนึ่งชื่อว่าเรย์ สแตนตันกำลังขุดหาหินเพื่อขายในตลาดท้องถิ่นแต่สิ่งที่เขาพบในวันนั้นกลับไม่ใช่แค่ก้อนหินธรรมดาอย่างที่คิดบนพื้นหินปูนสีแดงเข้มตรงหน้ามีร่องรอยแปลกประหลาดบางอย่างปรากฏอยู่มันคือรอยเท้ามนุษย์ที่ดูเหมือนจะเหยียบลงไปตอนที่หินยังไม่แข็งตัวดีรอยเท้านั้นมีขนาดพอดีกับมนุษย์จริงๆมีนิ้วเท้าเรียงครบ5 นิ้วส้นเท้าชัดเจนและอยู่ในแนวต่อเนื่องราวกับมีใครบางคนเดินผ่านไปตรงนั้นเมื่อเวลานานแสนนานมาแล้วแต่สิ่งที่ทำให้ทั่วโลกต้องตั้งคำถามคือชั้นหินที่รอยเท้านี้ถูกฝังอยู่มีอายุราว100 ล้านปีใช่แล้วรอยเท้ามนุษย์ในยุคเดียวกับไดโนเสาร์ใครกันที่เดินอยู่บนผืนโลกนี้ก่อนที่มนุษย์ยุคแรกจะถือกำเนิดขึ้นหลาย10 ล้านปีมันเป็นเพียงความบังเอิญของธรรมชาติหรือเป็นหลักฐานที่ท้าทายประวัติศาสตร์ทั้งหมดที่เรารู้มาและในวันนี้มีน้อยอยากเล่าจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่หนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกเรื่องราวของรอยเท้ามนุษย์อายุ100 ล้านปีใครเดินอยู่ก่อนเราเตรียมตัวเปิดใจแล้วเดินตามรอยเท้าลึกลับนี้ไปพร้อมกันคำถามนี้ต่างเป็นที่สงสัยใครกันที่เดินอยู่ในยุคของไดโนเสาร์เรื่องราวของรอยเท้าเหล่านี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่โลกวิทยาศาสตร์พยายามอธิบายมานานกว่าศตวรรษตามหลักธรณีวิทยามนุษย์ยุคแรกเพิ่งปรากฏบนโลกเมื่อประมาณ300,000 ปีก่อนแต่รอยเท้าที่ค้นพบฝังอยู่ในชั้นหินยุคครีเทเชียสซึ่งมีอายุหลาย10 ล้านปีในยุคนั้นโลกเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ไดโนเสาร์หลากสายพันธุ์และไม่มีหลักฐานใดเลยว่ามนุษย์เคยดำรงอยู่เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงในเท็กซัสเท่านั้นแต่ยังมีรายงานในหลายประเทศทั่วโลกเช่นในแอฟริกาใต้มีรอยเท้าขนาดใหญ่กว่ามนุษย์หลายเท่าถูกฝังอยู่ในหินอายุราว200 ล้านปีชาวพื้นเมืองเรียกรอยเท้านี้ว่ารอยเท้าของพระเจ้าและเล่าต่อกันมาหลายชั่วอายุคนในรัฐเคนตักกี้สหรัฐอเมริกามีการพบรอยเท้ามนุษย์อยู่ในชั้นหินเดียวกับฟอสซิลไดโนเสาร์นักบวชและผู้เคร่งศาสนาในยุคนั้นเชื่ออย่างแรงกล้าว่านี่คือหลักฐานที่ยืนยันว่ามนุษย์กับไดโนเสาร์เคยอยู่ร่วมกันจริงตามที่บันทึกในคัมภีร์ไบเบิลฉบับดั้งเดิมนอกจากนี้ยังมีรายงานจากจีนอินเดียและออสเตรเลียที่พบรอยเท้าแปลกประหลาดฝังอยู่ในชั้นหินเก่าแก่บางแห่งมีลักษณะต่อเนื่องเป็นทางยาวราวกับใครบางคนเดินข้ามพื้นที่นั้นเป็นกิโลเมตรทั้งหมดนี้สร้างคำถามใหญ่ให้มนุษยชาติเรารู้จักอดีตของโลกดีพอแล้วหรือยังหรือมีสิ่งมีชีวิตปริศนาที่เคยเดินอยู่บนโลกนี้ก่อนที่มนุษย์ยุคปัจจุบันจะถือกำเนิดแต่ฝั่งนักวิทยาศาสตร์ไม่เห็นด้วยพวกเขาอธิบายว่ารอยเท้าเหล่านั้นอาจเกิดจากการกัดเซาะของน้ำและลมหรือเกิดจากรอยเท้าของสัตว์ชนิดหนึ่งในยุคไดโนเสาร์ที่รูปร่างเท้าคล้ายมนุษย์อย่างน่าประหลาดใจแต่อย่างไรก็ตามหลายกรณีก็ยังไม่สามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์เพราะบางรอยเท้ามีความสมบูรณ์มากเกินไปมีส่วนโค้งของอุ้งเท้ามีรอยนิ้วเรียงตัวแบบเท้ามนุษย์จริงๆและบางรอยยังอยู่ในแนวเดียวกันกับรอยเท้าไดโนเสาร์เรากับเดินคู่ขนานกันนักโบราณคดีทางเลือกชื่อดังอย่างดร.ไมเคิล ครีโมผู้เขียนหนังสือ Forbidden Archaeology หรือโบราณคดีต้องห้ามได้ออกมาท้าทายความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ที่เรายึดถือกันมานานเขากล่าวว่าสิ่งเหล่านี้อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือหลักฐานที่บ่งชี้ว่ามนุษยชาติอาจมีอายุเก่ากว่าที่เราคิดมากดร.ครีโมเสนอทฤษฎีว่ามนุษย์สมัยใหม่อย่างเราอาจไม่ได้เพิ่งวิวัฒนาการขึ้นเมื่อไม่กี่แสนปีที่ผ่านมาแต่เคยมีมนุษย์รุ่นก่อนหน้าที่มีสติปัญญาและรูปร่างใกล้เคียงกับเราอาศัยอยู่บนโลกนี้มานานหลาย10 ล้านปีก่อนจะหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของโลกครั้งใหญ่เช่นการชนของอุกาบาตเขาเชื่อว่าหลักฐานอย่างรอยเท้ามนุษย์ในหินอายุ100 ล้านปีอาจเป็นเศษเสี้ยวหนึ่งของเรื่องราวที่เรายังไม่เข้าใจเรื่องราวของมนุษย์ยุคก่อนมนุษย์บางคนเชื่อว่า
สิ่งที่ทิ้งรอยเท้าเหล่านี้ไว้ไม่ใช่มนุษย์ในความหมายแบบเราแต่คือสิ่งมีชีวิตจากดวงดาวเผ่าพันธุ์โบราณที่เดินทางมายังโลกเพื่อสำรวจหรืออาจสร้างสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์แนวคิดนี้โยงไปถึงตำนานของอานูนากิแห่งซูเมเรียนที่บอกว่าเทพจากสวรรค์ลงมาบนโลกเพื่อสร้างมนุษย์จากดินเหนียวและสอนความรู้ให้เผ่าพันธุ์ใหม่ของโลกถ้าตำนานนั้นคือบันทึกจริงรอยเท้าที่เราเห็นในหินอายุ100 ล้านปีอาจเป็นลายเซ็นที่สิ่งมีชีวิตจากดวงดาวทิ้งไว้เพื่อให้ลูกหลานในอนาคตอย่างเราได้ค้นพบและตั้งคำถามแต่ถ้ามันเป็นแค่เรื่องธรรมชาติก็ยังคงเป็นคำเตือนว่าโลกของเรานั้นเต็มไปด้วยปริศนาที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาได้อย่างน่าทึ่งเสมอทุกวันนี้นักธรณีวิทยายังคงถกเถียงกันอยู่เรื่องนี้ฝ่ายหนึ่งยืนยันว่ามันเป็นเพียงความเข้าใจผิดพวกเขาเชื่อว่ารอยเท้าที่เห็นนั้นอาจเกิดจากการกัดเซาะของน้ำและลมที่บังเอิญสร้างรูปทรงคล้ายรอยเท้ามนุษย์ขึ้นมาหรืออาจเป็นรอยของสัตว์ชนิดหนึ่งในยุคไดโนเสาร์ที่รูปร่างเท้าคล้ายมนุษย์อย่างน่าประหลาดใจแต่ในอีกด้านหนึ่งก็มีนักวิจัยกลุ่มเล็กๆที่ยังคงเชื่อมั่นว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญพวกเขามองว่ารอยเท้าเหล่านี้คือหลักฐานของประวัติศาสตร์อีกบทหนึ่งของมนุษยชาติเรื่องราวที่ถูกซ่อนถูกปกปิดหรืออาจถูกมองข้ามไปโดยตั้งใจบางคนถึงขั้นตั้งคำถามว่าถ้ารอยเท้านี้เป็นของมนุษย์จริงมันจะหมายความว่าเราเคยเดินอยู่บนโลกใบนี้พร้อมกับไดโนเสาร์หรือไม่แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรมันทำให้เราต้องย้อนถามตัวเองอีกครั้งว่าเรารู้จักอดีตของโลกดีแค่ไหนกันแน่บางทีสิ่งที่เราเรียกว่าต้นกำเนิดของมนุษย์อาจไม่ได้เริ่มต้นในทวีปแอฟริกาแต่อาจเริ่มต้นบนดาวอื่นแล้วถูกส่งมายังโลกใบนี้วันนี้ชะหมีน้อยอยากเล่าขอทิ้งคำถามไว้ให้คุณคิดในค่ำคืนนี้ว่ารอยเท้าในหินที่แก่กว่ามนุษย์จะเป็นเพียงเรื่องบังเอิญจริงหรือมันคือข้อความจากอดีตที่ใครบางคนทิ้งไว้ให้เราได้ค้นพบในวันนี้